คุณผู้ชมครับลองจินตนาการดูนะครับถ้าผมเล่าเรื่องตลกให้คุณฟังสักเรื่องหนึ่งแล้วคุณก็ขำปกติดีใช่ไหมครับก็ปกติอยู่แล้วค่ะ ถ้าตลกก็ต้องขำสิคะเออแล้วถ้าคุณหยุดขำไม่ได้ล่ะผ่านไป1 ชั่วโมงคุณยังขำอยู่เลยผ่านไป1 วันคุณเริ่มเจ็บท้องหายใจไม่ทันน้ำตาก็ไหลพรากแต่ปากก็ยังคงฮ่าฮ่าฮ่าอยู่แบบนั้นเลย เฮ้ยอันนี้เริ่มไม่ตลกแล้วนะคะ เริ่มหลอนแล้วจริงๆ แล้วที่หลอนกว่านั้นก็คือเพื่อนข้างๆ คุณเห็นคุณขำเขาก็เริ่มเป็นเหมือนคุณด้วย จาก1 คนเป็น2 คน จาก2 คนก็กลายเป็น100 คนจนโรงเรียนต้องสั่งปิดเลยทีเดียว เดี๋ยวนี่เรื่องหนังผีละคะ หรือว่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวอะไรงี้ ไม่ใช่ทั้งคู่เลยครับ แต่นี่คือเหตุการณ์จริงที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การแพทย์เลยนะ ชื่อว่า The Tanganyika Laughter Epidemic หรือโรคระบาดหัวเราะแห่งแทนกันยิกาปีคศ1962ครับ โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zero to Know ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวที่ฟังดูเหมือนเรื่องโจ๊ก แต่จริงๆ แล้วมันคือโศกนาฏกรรมทางจิตวิทยาที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในศตวรรษที่ 20 เลยค่ะ โอเค เข้าเรื่องเลยค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ คืออยู่ดีๆ คนก็เดินหัวเราะกันทั้งเมืองเลยเหรอคะ ต้องย้อนเวลากลับไปวันที่ 30 มกราคม ปี 1962 ครับ ที่หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อคาชาชาในประเทศแทนกันยิกา ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศแทนซาเนียนั่นแหละครับ อ๋อ แถบแอฟริกาตะวันออกใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ที่นั่นมีโรงเรียนประจำหญิงล้วนแห่งหนึ่งบริหารโดยคณะมิชชันนารี เรื่องมันเริ่มจากนักเรียนหญิงวัยรุ่น 3 คนครับ จู่ๆ ก็เริ่มหัวเราะออกมาแบบนั้นเลย ก็วัยรุ่นคุยกันขำกันเรื่องปกติไหมคะ ตอนแรกครูก็คิดแบบนั้นครับนึกว่าเป็นเรื่องปกติของวัยแต่ปรากฏว่า3 คนนี้หยุดไม่ได้เลยครับพวกเธอหัวเราะต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงจนเริ่มลามไปถึงการร้องไห้กรีดร้องแล้วก็ดิ้นพล่านด้วย เฮ้ย เดี๋ยวค่ะ จากหัวเราะกลายเป็นกรีดร้องเลยเหรอคะ ใช่ครับแล้วที่น่ากลัวก็คือมันเหมือนโรคติดต่อเลยครับพริบตาเดียวอาการนี้ลามไปติดเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆภายในไม่กี่วันจาก3 คนกลายเป็น95 คนเต็มๆเลย 95 คน นี่มันเกินครึ่งโรงเรียนแล้วนะคะ ถูกต้องครับ ลองนึกภาพโรงเรียนที่นักเรียนเกือบ100 คน หัวเราะแล้วก็กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่มีสาเหตุเลย ครูอาจารย์พยายามห้ามยังไงก็ไม่หยุดสักที จนสุดท้ายวันที่ 18 มีนาคม โรงเรียนต้องประกาศปิดการเรียนการสอน แล้วส่งนักเรียนทุกคนกลับบ้านเลยทีเดียวครับ อ๋อ จบข่าวแยกย้ายกันไปพักผ่อน เดี๋ยวก็หายเองใช่ไหมคะ ผิดครับ นั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดเลยล่ะ เพราะการส่งนักเรียนกลับบ้าน มันก็คือการกระจายเชื้อออกไปสู่ชุมชนนั่นแหละครับ อ้าว กลายเป็นพาหะซะงั้นเลยเหรอคะ ใช่เลยครับพอนักเรียนพวกนี้กลับไปที่หมู่บ้านอึงชัมบ้าพ่อแม่พี่น้องที่บ้านเห็นลูกเป็นแบบนี้ ก็เริ่มเป็นตามกันไปอีก ภายในเดือนเมษายนกับพฤษภาคม มีชาวบ้านป่วยด้วยอาการเดียวกันกว่า 217 คนเลยนะครับ โอ้ my god มันลามไปโรงเรียนอื่นด้วยหรือเปล่าคะ ลามครับ ไปที่โรงเรียนมัธยมหญิงรามาเชนเย่โดนไปอีก 48 คน สรุปแล้วเหตุการณ์นี้กินเวลาอยู่ประมาณ 6-18 เดือนเลยทีเดียว มีโรงเรียนต้องปิดตัวลงถึง 14 แห่ง และมีผู้ได้รับผลกระทบรวมกว่า 1,000 คนเต็มๆเลย เดี๋ยวขอขั้นนิดนึงนะคะ ที่บอกว่าหัวเราะเนี่ยค่ะ มันขำจริงๆเหรอคะ แบบมีความสุขอะไรอย่างนี้เหรอคะ นี่แหละครับคือความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดของเคสนี้เลยจากข้อมูลที่คุณหมอและนักวิชาการบันทึกไว้นะครับอาการจริงๆมันไม่ได้มีความสุขเลยนะครับ ยังไงคะ คือผู้ป่วยจะเริ่มจากหัวเราะก็จริงครับ แต่มันคือ laughter without mirth หรือการหัวเราะที่ไม่มีความขำครับ มันคืออาการทางกายที่ควบคุมไม่ได้ นอกจากหัวเราะแล้วยังมีน้ำตาไหล พักผ่อนไม่ได้ และร่างกายก็อ่อนเพลียอย่างหนักเลยครับ ฟังดูทรมานมากเลยนะคะ เหมือนร่างกายมันรวนไปหมดเลยค่ะ ใช่เลยครับ แล้วลองนึกดูว่าในยุคนั้น ปี 1962 การแพทย์ในพื้นที่ห่างไกลแบบนั้น ชาวบ้านเขาจะคิดว่าเป็นอะไรล่ะครับ โดนของเหรอคะ ผีเข้า หรือว่าเป็นเชื้อโรคตัวใหม่อะไรงี้ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็สงสัยเรื่องเชื้อโรคเหมือนกันครับ มีการเจาะเลือด ตรวจน้ำไขสันหลัง เช็คสภาพแวดล้อม และมีทฤษฎีที่คนกังวลกันมากในยุคนั้นด้วย ทฤษฎีอะไรคะ ตอนนั้นมีคนสงสัยว่าเป็นโรคคูรุหรือเปล่า ซึ่งเป็นโรคทางสมองที่ระบาดในชนเผ่าหนึ่งของปาปัวนิวกินีนะครับที่เกิดจากพิธีกรรมความเชื่อบางอย่างเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะครับ อ๋อ คุณเหมือนเคยได้ยินค่ะ เป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทใช่ไหมคะ ใช่ครับ มันทำให้ผู้ป่วยมีอาการสั่นและควบคุมร่างกายไม่ได้ แต่ข่าวดีก็คือเคสที่แทนกันยิกานี้ไม่ใช่ครับ ทีมแพทย์พิสูจน์แล้วว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับโรคทางสมองร้ายแรงแบบนั้น และไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เลย ลงออกไปนิดนึงเลยนะคะ
งั้นตัดเรื่องเชื้อโรคตัดเรื่องสารพิษในอาหารออกไปแล้วเพราะว่าครูผู้สอนที่เป็นชาวตะวันตกไม่เป็นเลยสักคนเป็นแต่นักเรียนท้องถิ่นถูกต้องครับ ถ้าเป็นอาหารเป็นพิษ ครูต้องโดนด้วยสิ แต่นี่ครูรอดทุกคนเลย งั้นคำตอบคืออะไรล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ไวรัสไม่ใช่แบคทีเรียหรือว่าจะเป็นใจกันแน่คะปิงปองถูกต้องครับคำตอบทางการแพทย์ของเคสนี้คือ MPI หรือ Mass Psychogenic Illness ภาษาไทยเราเรียกว่าโรคจิตกำเนิดหมู่ หรือที่คุ้นปากกันว่าอุปทานหมู่นั่นแหละครับ อุปทานหมู่เนี่ยเหรอคะทำให้คนพันคนหัวเราะไม่หยุดเลยเนี่ยนะมันดูเหลือเชื่อไปหน่อยไหมคะฟังดูเหลือเชื่อจริงๆครับ แต่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากเลย จากเอกสารวิเคราะห์ของคุณคริสเตียนแฮมเพลแมนและนักวิชาการหลายคน เขาบอกว่ามันคือ mass motor hysteria ที่เกิดจากความเครียดระดับรุนแรงนั่นเองครับ ความเครียดเหรอคะวัยรุ่นในโรงเรียนเครียดขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณผู้ชมต้องเข้าใจบริบทสังคมปี 1962 ของแท่งกัญญิก้าก่อนเลย ประเทศเพิ่งได้รับเอกราช บรรยากาศการเมืองกำลังเปลี่ยน ความคาดหวังในสังคมสูงมาก cultural dissonance นี่สำคัญมากเลยครับ วัยรุ่นพวกนี้มาจากครอบครัวชนเผ่าที่มีวิถีชีวิตดั้งเดิม แต่พอมาอยู่โรงเรียนประจำ โรงเรียนบริหารโดยใครนะครับ มิชชันนารีชาวตะวันตกใช่ไหมคะ ใช่เลยใหญ่ กฎระเบียบเคร่งครัดมาก ต้องนั่งโต๊ะเรียน ต้องเงียบ ต้องเป็นระเบียบ ซึ่งขัดแย้งกับธรรมชาติและวิถีชีวิตที่บ้านของพวกเขาอย่างรุนแรงเลยครับ อ๋อเหมือนพวกอัดความดันเลยนะคะถูกกดทับไว้จนวันหนึ่งมันระเบิดออกมาเป๊ะเลยครับ พอคนใดคนหนึ่งทนไม่ไหว ระเบิดความเครียดออกมาในรูปแบบของการหัวเราะ ซึ่งเป็นกลไกปลดปล่อยความเครียดแบบหนึ่ง คนอื่นๆที่เครียดกันจิตใต้สำนึกมันเลยสั่งให้เป็นด้วยทันทีเลยครับ มันเหมือนโดมิโนทางอารมณ์เลยนะคะพอเห็นคนนึงระเบิดคนอื่นก็ระเบิดตามโดยที่ไม่ได้แกล้งทำนะคะแต่มันควบคุมไม่ได้จริงถูกต้องครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือมันไม่ได้เกิดแค่ที่นี่ที่เดียวด้วยนะ ในประวัติศาสตร์โลกมีเหตุการณ์คล้ายๆกันด้วย เช่น Dancing Plague of 1518 ที่เมืองสตราสบูร์ก ๆอ๋ออันนั้นที่คนเต้นรำไม่หยุดจนขาดใจตายใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนั้นก็เกิดจากความเครียดเรื่องความอดอยากและโรคระบาดเหมือนกัน แต่แสดงออกด้วยการเต้น ส่วนเคสแทงกัญญิก้านี่แสดงออกด้วยการหัวเราะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่ามนุษย์เรานี่บอบบางกว่าที่คิดนะคะ จิตใจเรามีอิทธิพลต่อร่างกายมหาศาลจริงๆค่ะ จริงครับ เคสนี้สอนให้เรารู้ว่าอุปทานหมู่ไม่ใช่เรื่องงมงาย และก็ไม่ใช่เรื่องที่คนแกล้งทำเพื่อเรียกร้องความสนใจแต่อย่างใด แต่มันคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือของจิตใจที่รับมือกับความกดดันไม่ไหวแล้วนั่นเองครับ ใช่ค่ะ แทนที่จะมองว่าเป็นเรื่องตลกหรือว่าเรื่องลี้ลับ เราควรมองกลับไปที่สภาพแวดล้อมและความกดดันที่คนเหล่านั้นต้องเจอมากกว่าค่ะ แล้วก็โชคดีมากเลยครับที่เหตุการณ์นี้จบลงโดยไม่มีผู้เสียชีวิตเลย หลังจากผ่านไปประมาณปีกว่าๆทุกอย่างก็ค่อยๆ กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อความเครียดเริ่มคลี่คลายลงครับ ถือเป็นบทเรียนราคาแพงของระบบการศึกษาและการดูแลสุขภาพจิตเลยนะคะเนี่ย เอาละครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับกับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป สวัสดีค่ะ